คนร้ายป่วนยะลาขว้างไป๊บอมเจ็บ4 ราย เกิดเหตุคนร้ายขว้างไป๊บอมบริเวณถนนพาดรถไฟตำบลสะเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ4 รายและยานพาหนะได้รับความเสียหายจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบชายวัยรุ่น2 คนสวมหมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นและทะเบียนปาไป๊บอม2 ลูกโดยระเบิดทำงาน1 ลูกอีก1 ลูกตกอยู่กลางถนนบริเวณ4 แยกป้อมถนนพาดเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลขณะที่รถบรรทุกพ่วงซึ่งขับผ่านถูกสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายพันตำรวจเอกชัดชัยศักดิ์ดีผู้กำกับการสภ.เมืองยะลาพร้อมชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดโดยหากพบว่ามีความคืบหน้าหรือร่องรอยของคนร้ายจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี